สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องเจ้ายักษ์ยุ่นนะครับ This is what I am New Ativ New Yaris นี่สิที่เป็นเราThis is what I am New Ativ New Yaris นี่สิที่เป็นเราThis is what I am New Ativ New Yaris นี่สิที่เป็นเราฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ This is what I am New Ativ New Yaris นี่สิที่เป็นเรา